ทำนายความฝันเกี่ยวกับหมวกหากท่านฝันเห็นหมวกปีกกว้างหรือหมวกแบบผู้หญิงใส่เนี่ยแปลว่าท่านเนี่ยจะฟื้นตัวจากการเจ็บไข้ได้ป่วยฝันว่าทำหมวกของตัวเองหายเนี่ยท่านจะเจอกับคนไม่จริงใจให้ระวังถูกเพื่อนไม่จริงใจหลอกฝันว่าขายหมวกแปลว่าจะมีปัญหาในทางการค้าการทำธุรกิจฝันเห็นคนอื่นสวมหมวกแปลว่าจะมีชีวิตที่สนุกสนานล่าเริงฝันว่าไปซื้อหมวกท่านจะได้รับมรดกท่านถ้าในความฝันเนี่ยท่านน่ะทำหมวกหายหรือถอดหมวกให้คนอื่นเนี่ยเป็นฝันไม่ดีจะถูกละลานถูกรังควานจากศัตรูฝันว่าทำหมวกหายและหาหมวกเจอในภายหลังแปลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขความวิตกกังวลที่มีอยู่ก็จะสูญสลายไปฝันว่ามีคนซื้อหมวกให้จะมีความสุขจากความรักฝันว่าหมวกเนี่ยโดนลมพัดปลิวหายไปแปลว่าจะมีปัญหาอาจจะเกิดการสูญเสียเพื่อนสูญเสียอิสรภาพฝันเห็นหมวกของเด็กแปลว่าจะร่ำรวยฝันว่าซื้อหมวกผู้ชายหรือฝันว่ามีคนเอาหมวกผู้ชายมาให้จะมีเรื่องให้โศกเศร้าเสียใจฝันเห็นหมวกเลขนำโชคคือ0120128ค่ะฝันเห็นหมวกนะคะก็ตีได้ทางด้านร้ายแล้วก็ทางด้านเสียหากฝันว่าได้หมวกส่วนใหญ่จะเป็นฝันดีแต่ถ้าฝันว่าทำหมวกหายเนี่ยส่วนใหญ่จะฝันไม่ดีอาจจะสูญเสียเพื่อนสูญเสียคนรักได้ค่ะ